สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ EP 9เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องการเงินการเมืองระดับโลก ถ้าเพื่อนๆเข้าใจสิ่งนี้จะทำให้เพื่อนทุกคนสามารถรอดจากวิกฤตในครั้งนี้ได้ ใน EP ที่7เราได้พูดกันถึงเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติ แต่ว่ามันยังมีเหตุการณ์อื่นๆก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติธรรมชาติอันรุนแรงนั้นสิ่งที่ใกล้ตัวของเพื่อนๆมากที่สุดก็คือเรื่องปากท้องแล้วก็เรื่องสังคมการเมืองนะคะเพราะว่า2สิ่งนี้ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือในเหตุการณ์ที่จะทำให้ทุกคนเกิดการตื่นรู้เป็นการคัดสรรจิตวิญญาณผ่านการใช้ชีวิตประจำวันทุกคนจะได้รับกระบวนการยกระดับให้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณด้วยการจะรู้สึกงงสับสนกับความเป็นมาเป็นไปของเรื่องการเงินของเรื่องการเมืองที่เป็นอยู่ทุกวันนี้บางคนอาจจะแยกไม่ออกว่ามันเกี่ยวอะไรกับการตื่นรู้วันๆก็ตื่นขึ้นมาทำงานหาเงินซื้อข้าวกินดูทีวีนอนเลี้ยงลูกตื่นมาหาเงินซื้อข้าวกินซึ่งแท้จริงแล้วเบื้องหลังของการเงินและการเมืองนี้ก็เป็นเรื่องเดียวกับเรื่องการยกระดับการตื่นรู้ของจิตวิญญาณเพราะว่าตามที่ต่ายได้เคยอธิบายในสัญญาณเตือนพาร์ท 1และพาร์ท 2เพื่อนๆลองกลับไปย้อนดูนะคะในนั้นเราพูดถึงเรื่องภาวะวิกฤตของโลกที่จะเกิดกับทุกคนบนโลกเรื่องการขาดแคลนอาหารเรื่องข้าวยากหมากแพงเรื่องคนจนยิ่งจนคนรวยยิ่งรวยเรื่องการสังคมเรื่องสังคมที่แตกแยกก็มาจากเรื่องการเมืองมาจากคนมีอำนาจต่างๆนานาที่มันอยู่ในคำทำนายของพาร์ท 1และพาร์ท 2ฉะนั้นทุกคนก็เลยจะต้องกลับมาทำความเข้าใจในพาร์ทเรื่องการเงินและการเมืองด้วยเพื่อที่เราจะได้รอดจากวิกฤตนี้งั้นเรามาเริ่มที่เรื่องการเงินก่อนเลยนะคะเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าระบบการเงินเนี้ยมันมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2นะคะคนเกิดมาเนี่ยทุกคนจะอยู่ในระบบการเงินนี้โดยไม่รู้ที่มาที่ไปว่าทำไมฉันจะต้องใช้เงินทำไมระบบทั้งหมดที่มันมีอยู่บนโลกมันถึงโยงใยกันอย่างนี้เพราะว่ามันได้ถูกจัดตั้งไว้แล้วตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2และเป็นครั้งแรกที่มีการโยงใยให้ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยมายึดการใช้ค่าเงินเดียวก็คือค่าเงินดอลลาร์ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะมันยังไม่ถูกบังคับแบบเบ็ดเสร็จแบบที่เป็นอยู่ในตอนนี้ฉะนั้นแท้จริงแล้วเนี่ยโลกเราเนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเยอะมากแต่ว่าในช่วงหลังสงครามเนี่ยทุกคนน่ะใช้วิธีล่าด้วยการใช้เศรษฐกิจมาล่าทรัพยากรแทนแต่ว่าคนไม่เข้าใจคนมองไม่เห็นเบื้องหลังคนเห็นว่ากระดาษนั้นมีคุณค่าคนเห็นว่ามันเอาไปแลกของได้คนเข้าใจว่าเงินคือมูลค่าอันยิ่งใหญ่แต่แท้จริงแล้วเบื้องหลังจริงๆของมันคือทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ทุกประเทศนั่นคือมูลค่าทรัพย์สินที่แท้จริงและผู้ที่ชนะสงครามก็ได้ตั้งกฎขึ้นมาให้ทุกประเทศทั่วโลกที่ไม่มีอำนาจต้องยอมจำนนมาใช้ระบบการเงินเดียวกันดังนั้นผู้ที่ตั้งกฎก็ย่อมเป็นผู้ที่ชนะผู้ที่ตั้งกฎเขาตั้งกฎการเงินไว้อย่างนี้อันนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนว่ากฎมันเป็นแบบนี้
แต่ว่าไม่ใช่เพื่อให้เรายอมจำนนและยอมทนกันมันไปแต่เราเข้าใจเพื่อจะเรียนรู้และรู้จักปรับตัวให้ถูกต้องและเราจะไม่เป็นทุกข์กับมันเพราะเราเข้าใจระบบของมันและเราจะได้จัดการชีวิตตัวเองได้ถูกระบบเงินตราเนี่ยมันเริ่มมาจากรัฐบาลมองว่าเป็นรัฐหนึ่งรัฐบาลใหญ่เขาพยายามทำเงินกระดาษเนี่ยให้มีมูลค่าขึ้นมาจากแท่นพิมพ์เงินซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาอ้างอิงโดยใช้ทองคำและหลังจากนั้นเขาก็ดึงทองคำออกแล้วเขาก็เอาเงินดอลลาร์เนี่ยไปผูกกับน้ำมันและเขาก็อ้างอิงว่าน้ำมันทั้งหมดอะที่เป็นของโอเปกอะสามารถที่จะเอามาผลิตเป็นเงินดอลลาร์ได้ก็คือเอาปิโตรมาแบ็กอัพดอลลาร์แทนทองคำแล้วเขาก็เอาเงินดอลลาร์เนี่ยไปขยายอาณาจักรออกไปทั่วโลกก็คือให้เงินดอลลาร์เนี่ยกระจายออกไปอยู่ทุกประเทศจะต้องจำเป็นที่จะต้องสำรองเงินดอลลาร์ไว้ในประเทศทุกประเทศจะต้องซื้อน้ำมันซื้อเชื้อเพลิงด้วยเงินดอลลาร์ฉะนั้นเงินดอลลาร์ก็เลยมีมูลค่าขึ้นมาแล้วเงินดอลลาร์ที่อยู่ในแต่ละประเทศเนี่ยก็เป็นตัวผ่านเป็นในการเอาไปสูบทรัพยากรในแต่ละประเทศหรือเอาไปใช้อำนาจทางการทหารหรือใช้พวกเทคโนโลยีพวกบริษัทเอกชนนอมินีต่างๆนานาเพื่อไปสูบทรัพยากรจากแต่ละประเทศเนี่ยแล้วก็ดึงทรัพยากรธรรมชาตินั้นกลับมาที่ประเทศตัวเองเพื่อมาซัพพอร์ตทั้งทางการทหารการเงินการแพทย์เทคโนโลยีแล้วเงินที่ตัวเองผลิตฟรีไม่ได้เสียค่าต้นทุนอะไรแต่สามารถไปดึงทรัพยากรจากประเทศอื่นๆทั่วโลกกลับเข้ามาประเทศตัวเองแล้วเงินที่กลับเข้ามาประเทศตัวเองนั้นก็เพื่อเอามาหล่อเลี้ยงประชาชนในประเทศเพื่อให้มีเงินหมุนเวียนในประเทศเพื่อไม่ให้เกิดเงินเฟ้อคราวนี้เรามามองภาพว่าอันเนี้ยก็เป็นรัฐของประเทศย่อยๆได้เหมือนกันในรัฐแต่ละประเทศเนี่ยก็จะไปเอาทรัพยากรประเทศเราเองสมมติว่าเราตัดต้นไม้ใช่ไหมเราปลูกต้นไม้เราเอาไปทำเป็นกระดาษเราเอากระดาษไปขายที่ต่างประเทศแล้วเราก็ได้เงินดอลลาร์กลับมาแล้วก็เอามาใช้อ้างอิงเป็นเงินบาทแล้วเราก็เอาเงินบาทนั้นมาพิมพ์เอาเงินดอลลาร์ที่เป็นเงินที่ค้าขายได้มาอ้างอิงเพื่อเป็นเงินสำรองแล้วก็พิมพ์เงินบาทมาฟีดเข้าภายในประเทศให้ประเทศเกิดเงินหมุนเวียนในระบบแต่ถ้าประเทศไหนก็ตามสมมุติว่าประเทศที่แบบเวเนหรืออะไรที่เขาแบบล้มละลายก็คือเขาโดนสูบทรัพยากรจนหมดประเทศแล้วเงินที่เข้ามามันเกิดการขาดดุลการค้าก็คือมันไม่พอเขาก็เลยไม่มีเงินมาฟีดเข้าในระบบเขาก็ต้องไปกู้เงินของรัฐบาลต่างประเทศเพื่อเอาเงินมาฟีดให้ประชาชนแล้วประชาชนก็ช่วยกันจ่ายภาษีให้รัฐบาลแล้วรัฐบาลก็เอาไปจ่ายหนี้ว่าเงินเถอะมันก็เลยวนเป็นลูปกันอยู่เงี้ยฉะนั้นรัฐบาลไหนที่เก่งค้าขายเก่งนำทรัพยากรในประเทศไปทำให้เกิดมูลค่าขายให้กับประเทศอื่นๆได้แพงที่สุดเขาก็จะมีเงินงบดุลในประเทศของตัวเองเยอะประชากรในประเทศนั้นก็จะมั่งคั่งมีเงินหมุนเวียนเยอะว่างั้นเถอะแต่ถ้าประเทศไหนค้าขายไม่เก่งทรัพยากรก็ไม่ค่อยจะมีนู่นนี่นั่นการค้าขายไม่ดีเงินก็ไม่หมุนเวียนเข้าประเทศตัวเอง
ประชากรในประเทศก็เกิดการฝืดเคืองก็เกิดแรงงานไหลออกนอกประเทศมันก็จะวนกันไปอย่างเงี้ยเป็นแพทเทิร์นเป็นการใช้ระบบการเงินแล้วก็เอามาสู้กันว่าใครแข็งแกร่งคนนั้นก็ชนะแล้วประเทศไหนนะที่สูบทรัพยากรตัวเองจนหมดแล้วอ่ะก็จะพยายามไปล่าอาณานิคมไปสูบเอาของประเทศนู้นประเทศนี้เอาเงินไปให้เขากู้บ้างแล้วให้เขาจ่ายหนี้ไม่ได้แล้วก็ไปยึดทรัพยากรประเทศเขาก็เอาทรัพยากรประเทศเขาอะกลับเข้ามาประเทศตัวเองแล้วก็มาสร้างแวลูให้มันได้เยอะๆแพงๆเพื่อดึงเงินดอลลาร์กลับเข้ามาประเทศตัวเองมันก็จะวนกันไปอย่างเงี้ยเป็นวัฏจักรที่ไม่มีวันที่สิ้นสุดก็จะแข่งกันไปฉันทำเงินได้เยอะฉันก็เอามาเสริมการทหารการเงินการแพทย์ฉันก็มาลงเทคโนโลยีการแพทย์เทคโนโลยีมือถือดิจิตอลต่างๆทุกประเทศก็แข่งกันแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้รู้แต่ว่าต้องแข่งเหมือนหนูถีบจันน่ะแล้วคราวนี้คนในประเทศระบบการเงินก็ยังทำคล้ายๆกันเมื่อกี้เรามองระดับเป็นประเทศในระบบคนที่อยู่ในแต่ละรัฐนั้นก็ยังจะต้องมาแย่งชิงกันอีกมันก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมคนรวยยิ่งรวยคนจนยิ่งจนเพราะว่าระบบการเงินเนี้ยมันออกแบบมาเป็นอย่างนั้นว่าสมมุติว่าเรามีคนในประเทศ10 คนทั้งประเทศเลยนะมี10 คนแล้วก็ไปทำมาค้าขายอะไรได้มาแล้วก็พิมพ์เงินออกมาผ่านธนาคารแล้วก็ธนาคารแจกให้ทุกคนเท่ากันเมื่อผ่านเวลาผ่านไปคนที่แข็งแกร่งก็จะไปดึงเงินจากคนที่อ่อนแอคนที่ว่านอนสอนง่ายคนที่ไม่ได้คิดอะไรเยอะเงินก็จะไหลไปยังคนที่มีศักยภาพพยายามทำทุกอย่างเพื่อดึงเงินกลับเข้ามาที่อยู่ที่ตัวเองเมื่อเวลาผ่านไปเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เกี่ยให้กับทุกคนจะมากองอยู่แค่คนจำนวนส่วนหนึ่งคนส่วนน้อยนั่นก็คือนายทุนที่เขาทำกิจการแล้วมันเซิร์ฟให้ทุกคนแล้วทุกคนได้เงินมาก็เอาเงินไปซื้อของให้กับนายทุนกลายเป็นว่าชนชั้นแรงงานเงินคนลากหญ้าทั่วไปก็จะเกิดเงินเฟ้อก็คือเงินหมดมือเพราะเขาจะต้องไปซื้อจับจ่ายใช้สอยแล้วเงินมันก็จะวิ่งไปอยู่ที่ผู้ที่แข็งแกร่งเพราะกฎมันวางไว้แบบนั้นเป็นตั้งแต่ระดับรัฐบาลระดับประเทศแล้วในระดับย่อยของคนก็เป็นระบบเดียวกันดังนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์เวลาพิมพ์เข้ามาในแต่ละประเทศเงินจะไหลกลับไปยังคนที่มีความสามารถในการหลอกล่อแต่แท้ที่จริงเขาก็ทำถูกในบางมุมก็คือเขาเซิร์ฟประชาชนใครเก่งในการเซิร์ฟประชาชนคนนั้นก็ได้เงินไปและในทุนเนี่ยก็เก่งในเรื่องนี้ซะด้วยเขาก็ทำมาหากินเก่งแล้วเงินก็จะไปกองอยู่ที่ในทุนแต่รัฐบาลเนี่ยก็ทำอะไรในทุนไม่ได้เพราะว่าในทุนคือผู้ที่หนุนหลังรัฐบาลอีกทีแต่ผู้ที่ร้องเย้วไม่พึงพอใจก็คือเป็นชนชั้นแรงงานก็จะบ่นกันว่าเงินหายากเงินฝืดเคืองไม่มีเงินเข้ามือเลยรัฐบาลก็ต้องหาทางวิธีทำให้เงินในระบบมันไม่ฝืดก็คือเขาจะต้องพิมพ์เงินเข้ามาในระบบการจะพิมพ์เงินได้เขาก็จะต้องไปถ้าเงินงบดุลประเทศมีเยอะก็สามารถพิมพ์เงินเข้ามาในระบบได้แต่ถ้าขาดดุลการค้าเขาก็ต้องไปกู้เงินต่างประเทศเพื่อแลกเป็นดอลลาร์ได้เอาดอลลาร์นั้นมาอ้างอิงพิมพ์เป็นเงินบาทอีกทีนึงแล้วสุดท้ายพอรัฐบาลพิมพ์เงินเข้ามาฟีดไปในระบบแล้วเงินที่กระจายอยู่ในระบบก็จะถูกดึงกลับไปที่ในทุนอยู่ดีในทุนก็จะเก็บเงินส่วนนั้นไว้
แล้วก็ไปขยายการลงทุนแล้วคนในประเทศก็จะเงินฝืดอีกครั้งรัฐบาลก็จะต้องไปหาวิธีเอาทรัพยากรในประเทศมาผลิตแล้วก็ขายออกไปให้ต่างประเทศอื่นๆแล้วก็แข่งกันมันก็เลยเป็นวงจรการแข่งกันทั้งในระดับประเทศแล้วก็ในระดับรายคนรายบริษัทแข่งกันเป็นวงจรหนูแบบนี้ในทุกเลเวลของระบบเศรษฐกิจดังนั้นคนรวยก็จะกำเงินส่วนใหญ่ของโลกที่เขาว่ามีคนแค่ 5% ของโลกที่มีเงินทั้งหมดแล้วคนที่เหลืออีก 90% คือมีแค่เศษเงินต่อมาเรามาดูว่าระบบการเงินที่เขาวางไว้แท้จริงแล้วเขาได้วางหมากตัวหนึ่งก็คืออัตราดอกเบี้ยเขาใช้เป็นตัวเล่นแร่แปรธาตุเพื่อจะบีบให้เศรษฐกิจจะขึ้นหรือลงก็ได้เพราะแท้ที่จริงแล้วก่อนที่จะมีการบังคับให้ทุกคนเนี่ยใช้เงินสำรองเงินดอลลาร์เนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีใครใช้ดอลลาร์ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่แต่พอทุกประเทศจะต้องมาสำรองเป็นเงินดอลลาร์แล้วการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นลงของดอลลาร์นั้นส่งผลต่องบดุลเงินการค้าของทุกประเทศในทันทีที่อัตราดอกเบี้ยนั้นเปลี่ยนมันก็เลยกลายเป็นเหมือนเครื่องมือเอาไว้บีบก็ได้จะขายก็รอดอยู่ในมือเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องว่าเมื่อเงินฝืดรัฐบาลก็จะตัดสินใจพิมพ์เงินเข้ามาในระบบอันนี้เป็นภาพของบาลานซ์ชีทของที่อเมริกาเส้นสีน้ำเงินเราจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2008 ก็คือวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เกิดการเฟดทำการพิมพ์ QE ก็คือพิมพ์เงินออกมาจากแท่นพิมพ์เงินโดยใช้ปิโตรดอลลาร์เป็นตัวอ้างอิงแล้วก็พิมพ์เงินออกมาเรื่อยๆพิมพ์เงินออกมาฟีดเข้าไปในระบบตอนนั้นตลาดหุ้นทั้ง S&P 500 และหุ้นเอเชียก็วิ่งขึ้นเพราะว่าเงินที่พิมพ์นั้นเข้ามาเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยเงินที่พิมพ์เข้ามาเนี่ยปริมาณมหาศาลหน่วยเป็นทิลเลียนขึ้นไปถึง 4-5 ล้านทิลเลียนคืออะไรทิลเลียนคือล้านเหรียญด้วยเงินระดับ5 ล้านเหรียญด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน0กว่าเนี่ยมันกระจายออกไปทั่วโลกเลยเงินนั้นวิ่งเข้าสู่ตลาดทุนแล้วหุ้นก็ขึ้นทุกอย่างขึ้นบิตคอยน์ก็ยังขึ้นเพราะเงินมันไม่มีที่ไปมันกระจายออกไปทั่วแล้วตอนจะเกิดวิกฤตโควิดก็มีการพิมพ์เงินออกมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันแล้วเขาก็จะใช้ตัวอัตราดอกเบี้ยสีแดงนี่คือสีแดงคืออัตราดอกเบี้ยที่ดึงขึ้นเพื่อจะลดอ้างอิงในการลดเงินเฟ้อพอเงินเฟ้อสูงแล้วเขาก็ลดดอกลงซึ่งจะไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังว่าแต่คราวครั้งนี้ที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ยเป็นเหมือนการตั้งใจที่จะล้างระบบการเงินของดอลลาร์เพื่อจะหาแท่นพิมพ์เงินใหม่มีผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่ไม่ใช่ฝ่ายใดสักฝ่ายหนึ่งแต่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของทั้งสองฝ่ายที่ต้องการที่จะล้างดอลลาร์ทิ้งแล้วก็เอาระบบใหม่เข้ามาวิกฤตตอนนั้นก็คือเกิดเขาก็เห็นว่าพิมพ์เงินออกมาเยอะแล้วเขาก็จะชะลอลงแล้วเขาก็เกิดวิกฤตบังเอิญอะไรจะพอดีก็เกิดวิกฤตโควิดพอเกิดวิกฤตโควิดปุ๊บระบบทุกประเทศอยู่ชะงักเขาก็อัดฉีดเงิน
ก็คือสั่งพิมพ์เงินจากอากาศออกมาแล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยให้ต่ำที่สุดและตอนนั้นก็คือเขาปล่อยกู้ดอกเบี้ยอัตราต่ำเนี่ยกระจายออกไปทั่วโลกเพราะว่าทั่วโลกหยุดชัตดาวน์ไม่มีการรันโอเปเรตใดๆแล้วทุกคนก็ไม่มีเงินไม่มีรายได้ทุกประเทศก็กู้ไทยก็กู้เหมือนกันกู้แล้วก็เอามาซื้อวัคซีนเอามาจ่ายที่เราใช้ได้เงินฟรีในแอปกันนะแล้วก็เป็นทุกประเทศแหละอเมริกาก็แจกเงินเหมือนกันอังกฤษก็แจกเงินทุกประเทศแจกเงินเพราะทุกประเทศได้เงินแบงก์ก้อนนี้ไปในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากรัฐบาลก็ยิ้มว่าได้เงินมาอัตราดอกต่ำแต่หารู้ไหมว่าเบื้องหลังแล้วเขาตั้งใจเพราะว่าหลังช่วงโควิดไม่นานเนี่ยเขาก็ทำให้มันเกิดสงครามยูเครนวิกฤตสงครามยูเครนนั้นเป็นตัวดึงให้ราคาน้ำมันดึงขึ้นราคาน้ำมันที่ขึ้นทำให้เงินเฟ้อพอเงินเฟ้อแล้วจะได้อ้างอิงการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วตั้งแต่นั้นมาเขาก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบสุดกูขึ้นแบบไม่มีเบรกเลยก็คือตั้งใจขึ้นแปลว่าทุกประเทศที่ได้เงินมาในอัตราดอกเบี้ยต่ำแปลว่าตอนนี้ทุกประเทศกำลังแบกอัตราดอกเบี้ยที่สูงมากรวมถึงประเทศไทยด้วยก็กำลังจ่ายหนี้ในอัตราดอกเบี้ยของเงินดอลลาร์ที่กู้มาเนี่ยที่มันสูงขึ้นและไม่หนังนั้นไม่แค่นั้นไม่พอเขาก็ทำการลดเงินดึงเงินออกจากระบบทำให้เงินมันเฝืดเขาเรียกว่า QT ดึงเงินให้เงินหมุนเวียนน้อยๆให้เกิดความรู้สึกว่าเงินมันขาดมือดึงเงินออกจากระบบแล้วก็ดึงอัตราดอกเบี้ยขึ้นการทำแบบนี้มันมีเบื้องหลังการดึงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นขึ้นสูงเนี่ยทำให้ตลาดบอนด์ที่เป็นตลาดตราสารหนี้ระยะยาวเกิดการขาดทุนอย่างรุนแรงซึ่งตอนนั้นแหละก็เลยเกิดข่าวแบงก์รันก็คือคนที่ลงทุนในตราสารหนี้ระยะยาวจะเกิดการขาดทุนแล้วเขาก็ต้องการถอนเงินแล้วก็เอาไปซื้อแบบระยะสั้นแต่ว่าในระบบแบงก์เองก็ซ้อนเข้าไปอีกว่าเงินที่เอาไปปล่อยจริงๆกับเงินที่ได้รับจริงไม่เท่ากันก็เป็นระบบที่ทำมาเพื่อตบตาของคนอีกทีหนึ่งซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่ามันมีระบบแบบนี้ด้วยมันเป็นเหมือนตัวเลขหลอกแต่เขายึดว่ามันเป็นของจริงเขาก็เขียนเป็นกฎของทั่วทุกโลกเลยแหละแต่คนจำนวนน้อยมากที่จะเข้าใจเรื่องนี้คนเข้าใจว่าเงินเข้ามากี่บาทก็ให้กู้แค่นั้นซึ่งเปล่าไม่จริงไม่ใช่เงินเข้ามาเท่านี้เอาไปปล่อยกู้ได้มากกว่าที่รับเข้ามาดังนั้นเงินในธนาคารจะไม่มีวันดุลได้เลยเพราะว่าเขาเอาไปปล่อยกู้มากกว่าสิ่งที่เขาได้รับดังนั้นทั่วโลกจึงอยู่บนฐานของหนี้เงินที่เป็นหนี้ไม่ใช่เงินที่ตรงๆแบบจริงๆพอเกิดแบงก์รันคนก็ได้ยินข่าวเยอะมากว่าโหคนแห่ถอนเงินกันคนก็เริ่มกลัวการฝากเงินในธนาคารคนเริ่มกลัวการฝากเงินในธนาคารไม่พอเมื่ออัตราดอกเบี้ยขึ้นสูงใช่ไหมธุรกิจก็เริ่มย่ำแย่เพื่อที่ตั้งใจจะทำให้ธุรกิจค่อยๆล้มเมื่อธุรกิจล้มตลาดหุ้นก็พร้อมที่จะลงตามตลาดอสังหาก็จะลงตามในอนาคตทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเพื่อปูทางให้ทุกคนบนโลกเนี่ยทิ้งดอลลาร์เพื่อปูเข้าสู่ระบบการเงินดิจิตอลอันใหม่ซึ่งเป็นแท่นพิมพ์เงินอันใหม่เราไม่ใช้กระดาษละเราไม่พิมพ์กระดาษกันแล้ว
เขาจะใช้วิธีพิมพ์เลข11000ให้ในบัญชีของทุกคนเลยเพื่อจะล้างไพ่ใหม่แล้วเงินที่เป็นหนี้ดอลลาร์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะล้างทิ้งก็เข้าใจว่าตอนนั้นก็คงน่าจะเกิดสงครามอะไรกันบางอย่างเพราะสงครามจะทำหน้าที่ในการล้างหนี้นี้ได้อยู่ๆจะล้างหนี้เลยอะไม่ได้มันดูน่าเกลียดไปมันต้องหาแพะหาวีรบุรุษตัวใหม่ทำมาว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดอะไรอย่างนี้แล้วดอลลาร์ก็จะหายไปแล้วเงินกระดาษก็จะหายไปจากระบบบนโลกแล้วก็ทุกอย่างก็จะกลายเป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้วก็จะขอพูดเรื่องตลาดทุนอีกหน่อยตลาดหุ้นน่ะที่บอกว่าตอนที่เขาอัดฉีดเงินเข้ามาจากการพิมพ์เงินอะตลาดแบบบูมมากแล้วพอหลังโควิดที่พิมพ์อีกรอบอะตลาดก็ขึ้นแรงมากแต่ตอนนี้คือเขาตั้งใจดึงเงินออกจะทำให้เราเข้าใจภาพว่าเมื่อก่อนน่ะที่เขาทุกคนก็บอกกันว่าตลาดหุ้นนะมันดีนะซื้อแล้วก็เก็บไว้ถือยาวๆซึ่งตอนนั้นน่ะเขาพูดด้วยหลักการที่ว่ามันมีเงินพิมพ์เข้ามาในระบบจริงๆมันตั้งแต่ปี2008อะแล้วก็ทุกคนก็เอาบริษัทอะเข้ามาสร้างบริษัทเนาะแล้วก็เอามาเขาเรียกว่าอะไรเอามาเข้าตลาดแล้วก็แบบให้เป็นหุ้นดีลงทุนระยะยาวแล้วก็บางคนก็ซื้อเก็งกำไรแต่ทุกคนก็จะได้รับ mindset เดียวกันว่าลงทุนระยะยาวดีๆไปเลยอะไรเงี้ยแต่เราจะเห็นว่ายุคที่เราอยู่กันตอนเนี้ยยุคที่เงินน่ะมันพิมพ์ออกมาเยอะมากแล้วมันโดนดึงกลับประเทศตั้งต้นน่ะแล้วหุ้นเอเชียมันก็ไถลงอ่ะมันง่ายๆอ่ะมันไม่มีอะไรมาอัดเข้าอ่ะมันดึงออกมันก็ไม่ขึ้นไงมันก็จะออกข้างๆไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะพบว่าตลาดหุ้นในยุคหลังๆเนี่ยเน้นสร้างบริษัทมาขายในตลาดมาขาย IPO เพื่อมาเอาเงินก้อนซึ่งแท้จริงแล้วเบื้องหลังมันคือระบบตลาดทุนน่ะมันสามารถที่จะมาเอาเงินของคนจากคนส่วนมากได้สมมติว่าเราเอาสร้างบริษัทมาแล้วเราก็เอาความเสี่ยงของบริษัทนั้นน่ะเอามาขายกระจายให้รายย่อยนักลงทุนรายย่อยแต่ละคนน่ะช่วยกันรับความเสี่ยงแต่คนที่ขายอ่ะได้เต็มและตลาดหุ้นช่วงหลังๆเนี่ยมันก็มีไว้ให้ใช้ดึงเงินจากคนชนชั้นกลางอ่ะที่เขาเอาเงินมาฝากอยากเก็บยาวๆเกษียณอะไรเงี้ยแต่แท้จริงแล้วอ่ะเบื้องหลังของมันอ่ะคนที่เป็นเจ้าของหุ้นที่เอามาขายอ่ะคือเขาจะขายทิ้งที่ราคาไหนก็ได้อ่ะเขาก็ยังกำไรอยู่ดีแล้วมันก็แยกกับกิจการด้วยจะสังเกตเห็นว่าเราเห็นข่าวเยอะมากในประเทศไทยว่าบริษัทนู้นบริษัทนี้ทำงบมันไม่จริงอย่างว่าน่ะแต่ว่ามันปั่นราคาขึ้นไปอะไรกันได้ไปหมดอ่ะซึ่งเราเห็นกันอยู่ว่ากลโกงอ่ะมันค่อนข้างไปแนวทางนั้นดังนั้นถ้าเราเข้าใจเกมว่ามันเป็นแบบนี้แล้วเราจะเข้าใจว่าตลาดทุนน่ะที่เขากำลังดึงเงินกันออกจากระบบอ่ะมันจะทำให้เราร่ำรวยเนี่ยเราจะต้องเริ่มฉุดคิดแล้วว่ามันไม่ใช่ช่วงที่จะมากอบโกยนะแต่มันเป็นช่วงเก็บคองอเข่าเขากำลังดึงเงินกลับหุ้นมันจะขึ้นได้อ่ะมันต้องมีเงินอัดเข้ามามันจะต้องมีปัจจัยมาดันแ
แต่ตอนนี้ปัจจัยทุกอย่างเนี่ยมันไปทางต้องการที่จะทำให้ตลาดมันแคชดังนั้นก็เลยอยากจะเตือนเพื่อนๆทุกคนไว้ก่อนว่าเราควรที่จะลดความเสี่ยงในช่วงนี้อย่างมากๆอาจจะเป็น3 ปีหรือ4 ปีเราไม่ควรเอาเงินทั้งหมดไปวางไว้ในตลาดหุ้นเราจะต้องเกี่ยมีทั้งเงินสดมีทั้งที่ดินทองคำให้เข้าใจว่าสถานการณ์นี้ไม่ใช่การทุ่มสุดตัวไม่ใช่การจะไปเก็งกำไรแต่ทำยังไงก็ได้ให้เซฟที่สุดให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุดแล้วก็ให้ดูสภาพแวดล้อมฟ้าฝนด้วยถ้าเราเข้าใจเหตุการณ์สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกว่าเขาตั้งใจที่จะทำให้คนกลัวให้คนบีบรู้สึกว่าขัดสนไม่มีเงินทุกคนจะต้องรู้สึกว่างานมันหายากรู้สึกว่าข้าวยากหมากแพงแล้วแบบไปดิ้นรนไปลงทุนให้มันเกิดอะไรอยากรวยเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยยิ่งจะไปเข้าทางเขาเลยแต่ถ้าเราเข้าใจว่ามันเป็นวัฏจักรมันมาเพื่อที่จะต้องการสร้างจัดฉากในการหาแท่นพิมพ์เงินใหม่เฉยๆแล้วเรายังไม่ได้จะไปอยากรีบรวยทางลัดอะไรอยากให้ทุกคนเก็บเงินไว้ให้ดีแล้วก็ดูฟ้าดูฝนด้วยมันเหมือนฝนมันตั้งเขามาแล้วเราก็รู้ว่าฝนมันจะตกแล้วเรายังจะออกไปแบบไม่มีร่มกันฝนหรือเปล่าอันนี้เราต้องคิดเองแล้วต้องใช้ปัญญาประกอบอันนี้มันไม่ใช่แค่ระดับประเทศมันเป็นเกมระดับโลกถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้เราจะทำงานแบบเก็บเงินเก็บทองหรือบางคนก็อาจจะไปปลูกนู่นปลูกนี่ลดค่าใช้จ่ายเตรียมตัวไว้เพราะไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆที่จะเกิดขึ้นบนโลกและเราทุกคนจะได้อยู่ดูและเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ไปด้วยกันเมื่อกี้เราพูดถึงการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นก็เป็นหนึ่งในการล่าและล่าทรัพยากรเหมือนกันก็เลยทำภาพมาให้ทุกคนดูว่าการล่าทรัพยากรระดับประเทศแต่ละประเทศนั้นน่ะจะต้องมีต้นทุนการนำเข้าเชื้อเพลิงแล้วก็พวกวัตถุดิบต่างๆที่ในแต่ละประเทศบางประเทศไม่มีต้องไปนำเข้ามาแล้วแถมยังมีต้นทุนเงินกู้ดอกเบี้ยจากประเทศอื่นอีกแล้วเขาก็เอาเข้ามาผลิตสินค้าหรือส่งออกเป็นบริการแล้วก็ไปแลกเงินดอลลาร์กลับมาก็มาทบทวนสถานะว่าที่ทำมาหาค้าได้ของระดับประเทศเนี่ยมันเกินดุลหรือขาดดุลถ้ามันเกินดุลเนี่ยประเทศนั้นๆก็สามารถที่เอาเงินดอลลาร์เนี่ยมาอ้างอิงแล้วก็พิมพ์เป็นเงินบาทเพื่อฟีดเข้าไปในระบบผ่านธนาคารแล้วก็ธนาคารก็ไปปล่อยต่อให้กับประชาชนแต่ถ้าประเทศไหนเนี่ยเริ่มขาดดุลการค้าไปเรื่อยๆเงินในประเทศมันก็จะฝืดเงินสำรองในประเทศฝืดลงเขาก็จะต้องไปขอกู้ยืมเงินการไปขอกู้ยืมเงิน IMF มันอารมณ์คล้ายเดียวกับที่ประเทศไทยโดนตอนต้มวิกฤตต้มยำกุ้งตอนนั้นแหละเขาก็จะที่เป็นชาติที่เป็นมหาอำนาจเขาก็จะเข้ามายึดพวกทรัพยากรในประเทศของประเทศนั้นๆได้อย่างทำเหมือนว่ามันถูกกฎหมายแล้วกันส่วนการล่าระดับการซื้อกิจการที่มันขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆเนี่ยทำให้พวกบริษัทต่างๆต้องแบกรับต้นทุนค่าวัตถุดิบเชื้อเพลิงเพิ่มต้นทุนดอกเบี้ยธนาคารเพิ่มต้นทุนค่าแรงงานค่าพนักงานก็เพิ่ม
แล้วเศรษฐกิจแย่ยอดขายมันก็น้อยลงใช่ไหมล่ะว่ากำไรบริษัทต่างๆก็ลดลงกำไรลดกระแสเงินสดลดเงินทุนหมุนเวียนไม่พอเงินไม่พอก็ขยายกิจการไม่ได้ก็เกิดการลดเงินเดือนลดการจ้างงานถ้าเงินแบบไม่พอสุดๆก็ต้องกู้ธนาคารมาหมุนเวียนถ้าสุดท้ายทำมาหากินไปเรื่อยๆสายป่านไม่ยาวพอสู้ไม่ไหวก็โดนธนาคารยึดก็ถูกบังคับขายกิจการนี่คือการล่าระดับบริษัทส่วนระดับประชาชนอันเนี้ยทุกคนอะไม่รู้ว่ากำลังถูกล่าอยู่ทุกคนที่ก็ไปทำงานในบริษัทก็ได้กำไรน้อยลงใช่ไหมบางบริษัทก็ใจดีหน่อยอาจจะเงินเดือนเท่าเดิมนะบางที่เงินเดือนลดบางที่ไล่ออกเพื่อลดต้นทุนเมื่อรายได้ที่ประชาชนได้เข้ามาไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าดอกเบี้ยค่าบ้านเพิ่มค่าอาหารก็แพงขึ้นค่าของใช้ชีวิตประจำวันแพงขึ้นเพราะว่าเขาดึงเงินอัตราดอกเบี้ยขึ้นเงินเฟ้อต้นทุนราคาน้ำมันขึ้นและแถมไม่พอทุกช่องทางการตลาดที่อยู่บนโลกตอนนี้กระตุ้นให้รากหญ้าที่เราเห็นว่ามันเป็นคนจำนวนมากอะที่บอกว่าเงินเหลือ0.000ที่เป็นรูปเมื่อกี้เนี่ยถูกกระตุ้นให้ซื้อของอย่างบ้าระห่ำโดยคนกลุ่มนี้ทำการตลาดให้คนกลุ่มนี้ใช้เงินอย่างบ้าระห่ำเพื่อให้เงินมันไหลกลับมาที่คนที่เป็นนายทุนแล้วคนลากหญ้านั่นแหละก็จะกลายเป็นคนที่เงินเฟือแล้วก็เงินก็จะเริ่มไม่พอเลี้ยงดูครอบครัวเขาก็จะวนกลับไปกู้เงินธนาคารไปขอกู้เงินด่วนเอารถไปค้ำเอาที่ไปค้ำบ้างเอาของไปจำนำหรือบางคนก็ใช้วิธีกู้เงินสดบัตรเครดิตก็จะเป็นหนี้เขาเมื่อมันพอกพูนไปเรื่อยๆรายได้ไม่ได้เพิ่มนี่รายจ่ายก็เท่าเดิมสุดท้ายเขาก็จะล่าประชาชนด้วยการบังคับให้ขายบ้านขายรถยึดที่ดินทรัพย์สินไม่ให้มีสินทรัพย์เกมทั้งหมดเนี่ยจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างสุดโกงเนี่ยมันเป็นเกมการล่าทีละเลเวลล่าได้ตั้งแต่ระดับประเทศไปจนถึงระดับประชาชนเพื่อจะบีบให้ทุกคนเนี่ยจนมุมเข้าไปสู่ความรู้สึกของความกลัวความอดอยากความแร้นแค้นความไร้ทางออกแล้วก็จะเกิดอะไรรู้ไหมมันจะเกิดจลาจลทุกคนจะถูกบีบให้เกลียดคนรวยเกลียดคนที่มันมีเงินเยอะๆแล้วมันก็จะไปทะเลาะกันคนก็จะทะเลาะกันฆ่าแกล้งกันแบบเลือดขึ้นหน้าแบบไม่เข้าใจว่าทำไมโลกถึงโหดร้ายบาเพราะคนไม่เข้าใจว่านี่มันคือเกมมันสร้างมาบีบให้คนตื่นรู้มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากและคนที่ตื่นรู้แล้วเนี่ยจะเข้าใจว่าเราจะไม่โดนบีบเราจะไม่เล่นตามเกมคนที่ตื่นรู้ทุกคนจะต้องมีปัญญาประกอบจะไม่ประมาทเรารู้ว่าเราจะต้องคอนโทรลค่าใช้จ่ายยังไงเพราะเรายังต้องเล่นอยู่บนโลกมนุษย์และเราก็จะเป็นผู้รอดในยุคสุดท้ายทุกคนเราจะต้องทำสายป่านเราให้ยาวที่สุดและเราจะต้องไม่วนเข้าไปสู่กระบวนการเป็นหนี้จงลดหนี้ที่ตัวเองมีให้ได้น้อยที่สุดแล้วอย่าไปสร้างหนี้เพิ่มจนกว่าจะเกิดการล้างระบบการเงินเก่านี้ทิ้งให้หมดแล้วคุณจะเป็นผู้รอดจงขอย้ำอีกครั้งอย่าเล่นตามเกมใหญ่แต่ให้เล่นแบบคนส่วนน้อยไม่ต้องไปเห่อตามกระแสการตลาดอะไรเขาเพราะเขาต้องการดึงเงินไปยังคน
คนที่เป็นนายทุนคนส่วนมากที่ไม่ตื่นรู้เขาก็จะใช้ชีวิตแบบไม่เข้าใจแบบหาเช้ากินค่ำแล้วก็แบบสุรุ่ยสุร่ายด้วยแต่ถ้าคนตื่นรู้และเข้าใจเกมการเงินนี้จะอยู่รอดได้แน่นอนขอให้ทุกคนกลับไปพิจารณาในสิ่งที่ต่ายเล่าในเรื่องการเงินนี้ให้ดีแล้วเราจะทำให้ครอบครัวเราอยู่รอดได้ทุกคนต่อมาเรามาดูเกมการเมืองเพราะมันเกี่ยวกันผู้ที่จะกุมอำนาจบนโลกได้จะต้องกุมได้ทั้งการเงินและการเมืองตอนนี้ขั้วเดิมมันก็คือการใช้เงินดอลลาร์โดยใช้ปิโตรดอลลาร์เป็นตัวหนุนก็คือเขาให้ทุกคนไปซื้อน้ำมันด้วยเงินดอลลาร์เท่านั้นก็คือฝั่งซ้ายก็อย่างที่รู้กันก็คือกลุ่มนี้แหละเนี่ยและเราก็มีผู้ท้าชิงกลุ่มใหม่เป็นผู้ท้าชิงใหม่ระดับโลกเขาไม่เอาดอลลาร์เขาไม่เอาการผูกขาดการซื้อน้ำมันด้วยดอลลาร์เขาขอกลับมาใช้ระบบทองคำเหมือนเดิมนี่ก็คือกลุ่มผู้ที่ตั้งขึ้นมาเรียกว่าบริกก็คือผู้ท้าชิงระบบการเงินเก่าซึ่งไทยเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่เรียกว่าอยู่ตรงกลางไทยไม่เลือกไม่ได้ชัดเจนสักด้านซึ่งไทยก็อาจจะทำถูกต้องละที่ไม่ชัดเจนสักด้านเพราะว่าเหมือนเราอยู่ตรงกลางแล้วกลุ่มผู้ท้าชิงใหม่นั่นแหละคือผู้ที่จะมาเขย่ารอบนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าผู้ท้าชิงใหม่ที่ชื่อว่าบริกเนี่ยมีใครบ้างบริกก็คือจีนอินเดียรัสเซียบราซิลแอฟริกาที่เป็นสีแดงนะเขาก็จับมือกันแล้วเขาก็บอกว่าไม่เอาแล้วไอ้ระบบการเงินแบบเก่ามันไม่ยุติธรรมเขาจะขอกลับคืนมาใช้เป็นอ้างอิงทองคำเหมือนเดิมแล้วไทยเราเนี่ยก็แอพพลายเมมเบอร์ชิพเขาเรียบร้อยแล้วสีเหลืองไทยก็คือไปเข้าร่วมกับบิ๊กเรียบร้อยก็คือใช้ดอลลาร์ก็ได้จ้าใช้ของบิ๊กก็ได้จ้าไทยเราเป็นแบบนั้นแล้วจุดเปลี่ยนตอนนี้ก็คือกลุ่มประเทศที่เป็นกลุ่มที่ขายน้ำมันเป็นดอลลาร์เนี่ยตอนนี้ตีห่างออกตัวเรียกว่าล้อฟรีฝุ่นตลบเลยแหละว่าฉันสามารถรับเงินจากบิ๊กได้คือมาขอเข้าด้วยก็คือตีห่างออกจากดอลลาร์ฉะนั้นคนที่เป็นผู้ที่มีอำนาจเดิมเนี่ยคิดว่าเขาจะยอมไหมมันก็จะเกิดการตีกันไงแล้วเราก็เป็นประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งที่อยู่ในระหว่างมหาอำนาจเขาทะเลาะกันว่างั้นเถอะเราก็เลยจะอยู่ในเกมนี้ไปกันอีกสักพักใหญ่เลยเราจะเห็นว่าเกมนี้มันเหมือนเรื่องม้า4 ตัวเด๊ะๆเลยลองไปฟังตัวสัญญาณเตือนพาร์ท 2มันตรงมากมันเข้ากันมากเราจะยังอยู่ในเกมของโรคระบาดเขาจะยังคงมีโรคระบาดมาสร้างความหวาดกลัวบนโลกนี้เพื่อที่จะกอบโกยผลประโยชน์จากวัคซีนกันไปก่อนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีโรคระบาดอะไรบ้างแต่จะต้องมีคนแบบว่ามาซื้อชีอะไรกันอีกประมาณเนี้ยซึ่งอันนั้นมันก็จะเป็นการบังคับดึงให้ทุกคนมา เอาเงินดอลลาร์มาซื้อของฉันนะเกมการเงินการเมืองเนี่ยมันโยงกันมันเกี่ยวกันมันมีเบื้องหลังอยู่และการที่ขึ้นดอกเบี้ยอย่างสุดกูเนี่ยมันกำลังบังคับเรื่องเศรษฐกิจโลกเพื่อที่จะเปลี่ยนไปสู่ระบบการเงินใหม่ก็คือ CBDC เพื่อดึงให้ทุกคนไปใช้เงินดิจิตอลแล้วก็เงินกระดาษก็จะอันตรธานหายไปบนโลกแล้วก็จะใช้เงินพิมพ์เป็น
ตัวเลขในระบบเอาแล้วก็แน่นอนก็จะเกิดการทะเลาะกันสงครามทะเลาะกันซึ่งปัจจุบันนี้ยังเป็นพวกสงครามตัวแทนอยู่และคิดว่าก็คงน่าจะเป็นสงครามตัวแทนต่อไปอาจจะเป็นโซนเอเชียอาจจะเป็นไต้หวันหรืออาจจะเป็นเกาหลีเหนือหรืออะไรก็ตามไม่มีใครรู้แต่รู้ที่แน่ๆเนี่ยมีเรือรบอยู่รอบทะเลแปซิฟิกซึ่งทุกคนที่เป็นมหาอำนาจเนี่ยเขาตั้งป้อมไว้เตรียมรอละว่าใครจะเงื้อก่อนใครจะเงื้อก่อนว่าใครจะเริ่มก่อนนะอะไรอย่างนี้ซึ่งไทยนั้นอยู่ตรงกลางไทยจะอยู่ระหว่างสงครามที่คนทะเลาะกันแล้วแน่นอนในอนาคตเนี่ยมันจะมีคนต่างชาติต่างประเทศเนี่ยอพยพเข้ามาในประเทศไทยเยอะมากฉะนั้นคนในประเทศไทยเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันจะมีคนต่างชาติเข้ามาพึ่งพาอาศัยเนี่ยเยอะก็จะเกิดอาจจะเป็นเรื่องโรคระบาดหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าคนมันมาจากหลากหลายถิ่นก็อาจจะมีเรื่องโรคระบาดแต่การจะมาสงครามบนไทยเนี่ยคิดว่าไม่แน่นอนแต่เหมือนเราเป็นเหมือนรัฐกันชนก็คงอารมณ์เดียวๆกับสมัยก่อนของคนยุคก่อนๆของไทยที่เขาตัดสินใจเหมือนทำตัวเป็นตรงกลางๆละกันอะไรประมาณนี้ซึ่งเราก็รอดมันอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใครและที่แน่นอน3เรื่องนี้เรื่องโรคระบาดเรื่องเศรษฐกิจโลกที่มันจะต้องมีการเลือกข้างเพื่อเปลี่ยนระบบการเงินแล้วก็เรื่องสงครามก็คือใครชนะสงครามก็จะเป็นผู้เปลี่ยนระบบการเงินของโลกและสุดท้ายไม่ว่าจะประเทศอะไรจะเป็นมหาอำนาจจะทะเลาะอะไรกันจะมากมายแค่ไหนก็จะจบด้วยเรื่องภัยพิบัติแผ่นเปลือกโลกที่เคยอธิบายไปแล้วในคลิปEP ที่6เรื่องภัยพิบัติจากแกนโลกเอียงอันนั้นก็คือจะเอาไว้ปิดเกมปิดจ็อบก็คือจบเลิกทะเลาะกันทุกคนเลิกทะเลาะกันจ้าแล้วก็มีภัยพิบัติมาแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างนี้แล้วทุกคนก็เลิกแล้วก็กลับมารักกันแล้วก็มาฟื้นฟูภาพมันก็จะประมาณนี้ซึ่งผู้ที่เห็นก่อนการมาก่อนใครก็คือสคส.ของในหลวงท่านให้มาตั้งแต่ปี2547ท่านให้รูปนี้มาว่ามีระเบิดเกือบทั่วโลกแล้วก็มีประเทศไทยอยู่ตรงกลางแล้วก็มีรูประเบิดอยู่รอบๆประเทศไทยซึ่งก็อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนไว้ว่าความสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนประเทศไทยก็อยากจะให้ทุกคนใช้สติแล้วก็ยืนระยะให้ยาวนานที่สุดในยุคมืดที่เรากำลังอยู่ทุกคนคือผู้กล้านะถ้าไม่ใช่ผู้กล้าเนี่ยเราไม่ได้มาอยู่ในจุดนี้กันเราได้รับสิทธิ์ให้เป็นผู้ได้รับการเป็นสักขีพยานในการเปลี่ยนแปลงการยกระดับพลังงานของโลกจากมิติที่3ไปสู่มิติที่5ฉะนั้นทุกคนที่ตื่นรู้แล้วเข้าใจทั้งเรื่องการเงินการเมืองเรื่องภัยพิบัติและทุกคนก็มีสติรู้จักเตรียมตัวรู้จักเตรียมร่างกายเตรียมจิตใจไม่ประมาทใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็ยกระดับจิตใจกลับมาสู่การเข้าถึงจิตวิญญาณของตัวเองรับรองว่าทุกคนจะสามารถรอดจากวิกฤตนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้แน่นอนก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ